ลำโพงบลูทูธเสียงดีราคาถูกมาแล้วนะครับรุ่นนี้มีให้เลือกดอกลำโพงตั้งแต่5นิ้วไปจนถึง10นิ้วเลยนะครับตัวที่ผมรีวิวจะเป็นรุ่น10นิ้วนะครับตู้ใหญ่แบบนี้เลยด้านหลังก็จะเป็นรูซับเบสนะครับมาพร้อมกับเสียงแหลม1ดอกนะครับสามารถใช้ได้กับไฟบ้านและไฟรถยนต์นะครับตัวนี้ก็จะเสียบกับไฟบ้านปรับเสียงเบสเสียงแหลมได้ตามต้องการเลยนะครับเสียบแฟลชไดรฟ์ได้เสียบไมโคร USB ก็ได้นะครับรหัสบลูทูธ LD-082 นะครับใครสนใจตู้กี่นิ้วกดสั่งซื้อที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ